สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เอ๋จะพาทุกคนเข้าครัวทำเมนูของโปรดใครหลายๆคนนั่นก็คือผัดกะเพราหมูกรอบนั่นเองรับรองว่าสูตรนี้เด็ดถึงใจหอมกลิ่นกะเพราแท้ๆหมูกรอบก็กรุบกรอบเคี้ยวเพลินทำง่ายมากเลยมือใหม่ก็ทำได้แน่นอนค่ะพร้อมแล้วไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยมาดูส่วนผสมหลักๆกันนะคะแน่นอนต้องมีหมูกรอบเดี๋ยวจะหั่นเป็นชิ้นๆนะคะพอดีคำกะเพราเคล็ดลับที่จะทำให้กะเพราเด้งคือนำกะเพราล้างน้ำให้สะอาดแล้วนำมาแช่ไว้อย่างนี้นะคะจะทำให้กะเพราเราสดและมีความเด้งเวลาเราผัดพริกขี้หนูล้างน้ำให้สะอาดประมาณ1ช้อนโต๊ะกระเทียมเพิ่มความหอมเครื่องปรุงหลักๆของเราก็จะมีซอสหอยนางรม2ช้อนโต๊ะผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะซอสฝาเขียว1ช้อนโต๊ะเพิ่มสีสันให้กับผัดกะเพราหมูกรอบซีอิ๊วดำครึ่งช้อนชาอย่าลืมน้ำมันพืชด้วยค่ะเครื่องปรุงหลักๆของเราก็จะมีประมาณนี้เราจะนำส่วนผสมทุกอย่างมารวมกันไว้เลยค่ะเพื่อความง่ายซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะซอสฝาเขียว1ช้อนโต๊ะผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะน้ำมันหอย2ช้อนโต๊ะซีอิ๊วดำหวานนิดหน่อยน้ำปลานิดนึงทำส่วนผสมให้เข้ากันแบบนี้ไว้เลยเพื่อง่ายในการผัดค่ะลืมส่วนผสมอีกอย่างก็คือน้ำตาล1ช้อนโต๊ะใส่ตามชอบเลยเครื่องปรุงก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะแล้วเราไปลงมือทำกันเลยค่ะมาเริ่มกันเลยขั้นตอนแรกโขลกพริกขี้หนูสวนใส่พริกตามชอบเลยค่ะถ้าชอบเผ็ดเยอะก็ใส่เยอะค่ะโขลกพริกขี้หนูสวนกับกระเทียมให้พอหยาบๆไม่ต้องละเอียดมากนะคะจะได้รสชาติที่กลิ่นหอมมากขึ้นประมาณนี้พอค่ะจะนำหมูกรอบมาหั่นพอดีคำหมูกรอบกรอบมากเลยเราจะหั่นพอดีคำค่ะ ตอนนี้เราก็เตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยเปิดแก๊สใส่น้ำมันลงไปเลยนิดหน่อยไม่ต้องใส่เยอะนะคะเพราะหมูกรอบเขาจะมีน้ำมันของเขาอยู่กับตัวค่ะตั้งกระทะใส่น้ำมันใส่กระเทียมลงไปผัดให้หอมฉุนทั่วครัวเลยค่ะพอพริกกระเทียมหอมแล้วก็ถึงคิวหมูกรอบพระเอกของเราค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะใส่ส่วนผสมที่เราผสมไว้ลงไปเลยใส่น้ำซุปนิดหน่อยผัดทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะเร่งไฟแรงค่ะสำคัญมากเราจะใส่กะเพราลงไปเลยผัดเร็วๆให้พอสลบปิดแก๊สเลยค่ะอืมหอมมากเลยตักเสิร์ฟเลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกะเพราหมูกรอบของเราหอมๆร้อนๆน่ากินสุดๆไปเลยตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆไข่ดาวกรอบๆเยิ้มๆฟินสุดๆไปเลยค่ะตอนนี้กะเพราหมูกรอบก็เสร็จแล้วค่ะทุกคนหน้าตาน่าทานไหมคะเพื่อนๆสามารถทำตามได้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เอฝากกดไลค์กดติดตามช่องเอครอบครัวด้วยค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ